น่าจะเกือบปีแล้วมั้งลำนี้ไม่เคยบินเลยเห็นนะครับระวังกันหน่อยหางฟาดเกิดอะไรขึ้นลองใหม่ต้องถามเจ้าของครับ ที่หางฟาดกระโดดไปข้างหน้ากระโดดไปข้างหลังยกเลยนะ อยู่ที่ตัวลำอย่าโดนมองอย่างอื่นตั้งแต่ตอนแรกครับพี่อย่าหันไปทางแดดดิมันแยงตา มันกระดกเองนะเนี่ยก็ตั้งแต่ที่ซื้อมาแล้วตั้งแต่ตอนที่ที่เอเล่นน่ะถ้าผมบอกว่าผมมีปัญหาได้ใช่เพราะว่าลำนี้ที่บอกว่าถ่ายลงมันกระโดดนะเพราะผมไม่ได้ใช่ไหมใช่นั่นแหละไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรลำนี้กระโดดอ่ะยังหาปัญหาไม่ได้คืออะไรอย่างที่ผมหรือเปล่าที่ต้องจับครั้งแรกก็เนี่ยมองลำบากเลยพี่เพราะว่าต้องใส่แว่นอย่างเดียวไปเลยตอนนี้ผมเป็นตากล้องครับใกล้กว่านี้ไม่ได้เหรอดึงมาใกล้ๆหน่อยครับดึงยัง มันเป็น NY พี่เร็วมากเลยแต่นิดเดียวไปข้างหน้าเลย เริ่มนิ่งแล้วนิ่งแล้วเนี่ยนิ่งแล้วกล้าขึ้นกล้าบิน ไม่มองลำบาก โอ้ยลำใหญ่มองง่ายกว่าลำเล็กเยอะลมแรงนะเป็นลมแรงเบื่อแล้วลงมานะครับ ดีๆนะ เลี้ยงไม่อยู่
ถือว่าลงดีอยู่นะ นะ กระแทกนิดหนึ่ง เออ ครั้งแรก ครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวแก้มืออีกสักครั้ง อีกกับไฟหนึ่ง อาจารย์ปัน การ นะ ปันจอนต้องกดแช่ใช่ไหมอาจารย์ขวัญ ตากดก็สีแดงเลคคอร์ดขึ้นมา อ๋อไฟขึ้นแล้วโอเค อยากได้กล้องพี่อ้วนกล้องพี่อ้วนชัดมากเลยปกดี ตัวนี้เปิดได้ไหมไอ้ดำทับอะบิดได้ไหมได้ไหม งัดออกมาเลยพี่ นี่ยังไงเอาถ่ายก่อนนะ ไปไกลขนาดนั้นผมมองลำบากโอ้ ออกนอกเฟรมไปแล้ววิวสวยมากท้องฟ้าสวยๆแหมเลนส์สูงเลยนะครับท่านี้ นานๆจับนะอาจารย์ ได้โลเสีย ไงไม่กันเหรอ ค่าจะโลเสียไงพี่ อ๋อ จะโลหางหมุนเนี่ยจะโลเสีย ไฟแรกต้องวอร์มสายตา
วายนะพี่เลนวายมันกว้างจะได้เล่นโอน ตัวนี้มันโดนกระแทกมานะไม่ใช่เลยหรอกเรื่องตัวนี้มันโดนกระแทกมาจริงๆไม่เป็นอะไรหรอกมันโดนกระแทกมาเร็วยังปกติเดิมเลยเด็ดขาดนะพี่เก็บไว้ใส่มันมีกดหน่อยกดไปนี่ขาดไปนี่กดไปนี่แล้วกดแอบประกันแบบกดรีโมทนะกดแต่ยาขึ้นนะเนี่ยฝนตกไปเดือนหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยหญ้าเต็มอีกแล้วกำลังน่าเล่นเลยนะหญ้าอย่างเงี้ยแจ๋วเลยเนี่ยนี่แข็งเล็กมากหญ้านี้ถ้าเป็นหินนั้นลงไม่ได้ตอนขึ้นตัดสินใจพุดเลยรอตาที่แต่ศูนย์เกิดมันตรงอยู่นะศูนย์เกิดมันดีนะสวยงามการเล่น380แล้ว505เล่นได้แล้วเนี่ยผมว่าไกลนะขาดผมขนาดนี้นะเรามีปัญหาด้านสายตาหรือเปล่า ยิ่งมีปัญหายิ่งไม่รับใหญ่ๆนี่แหละมองชัดหน่อยใส่ ไกลไปแล้ว ตอนนี้อาจารย์ยกจัดเต็มครับเต็มไฟจานมันโดนกับหลังยังวะ โอ้ได้แล้ว เหรอ รถลิงลำใหญ่ได้แล้วเดินทางได้แล้ว ไม่ใช่ได้นึกว่า3Dยัง ยังแต่ว่าแกเดินทางได้แล้วที่แคบด้วย มาเหมือนกันพระอินทร์จะมาเหมือนกันมาแล้วมาแล้วนั่นแหละเดินทางไปเรื่อยๆเดี๋ยวไม่กล้ากลับพัฒนาเราเป็นพัฒนา
พอเห็นเล่นแล้วเนี่ยอยากเล่นเลยอ่ะสงสัยก็ไปบูรณาลำนั้นแหละไม่มีคนเล่นมันก็เหงาไงเล่นคนเดียวก็เบียร์ที่เบื่อเกินยังเนี่ย ยังครับไม่เกินเลย มันเหมือนนานวะเบรกก็ไม่แตกนะอาจารย์เนาะแตกนะแต่มันไม่คิดวะ มาแล้วเกินแล้ว ก็เป็นเส้นเนี้ยตรงอยู่เนี่ยเบรกนิดนึงหางไม่บาดเจ็บเจ๋วสวยงามเนี่ยภูมิใจแล้วใช่ไหมยกมือเลยอ่ะ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว ยกมือเลยอ่ะได้ยังได้อีก พอแล้วพี่อิ่มแล้ว เจ๋วยินดีดีดาแจ็คหวันไปเดียวเหรอ มีอยู่ลูกเดียวพี่ โอเค ใช่ลง ถ่ายภาพนิ่งนะ